วัตกรรมใหม่แห่งมื้ออาหารไม่ต้องอุ่นไม่ต้องแช่เย็นอร่อยสะดวกสบายรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นบนรถบนเครื่องบินเดินป่าหรือบนเรือเพียงแค่ฉีกดันกินกับ3รสชาติปัจจ่างสูตรฮ่องกงข้าวผัดพะแนงหมูข้าวผัดไก่กุนเชียงใหม่ข้าวมือถือมือพกพาจากพรานทะเล